สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ปุ๋ยทรานส์ฟอร์มโดยพี่ธนากรและน้องเบ้นนะครับอัตราส่วนเท่าไหร่ครับน้องเบ้นใช้20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับตครับอนนี้เรามีน้ำ10 ลิตรเราก็ใช้10 ซีซีโอเคนะครับใช้สูตรหนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวใส่2 สูตรเลยนะครับก็คือเพื่อที่เราใช้เนี่ยมีผลแล้วนะครับเราก็ใช้สูตร2ด้วยนะครับมี5 ซีซีละต้มไปเลยต้มอะไรครับครับส่วนหนึ่งจริงๆเรียบร้อยถ้าเป็นพืชเพิ่งปลูกต้นเล็กๆอยู่จะใช้สูตรหนึ่งอย่างเดียวสูตรหนึ่งมันเป็นธาตุพื้นฐาน NPK เพื่อต้องการสร้างรากที่แข็งแรงต้นที่แข็งแรงนะให้บำรุงใบแต่ถ้าพืชที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยจะผสมสูตร2ไปด้วยสูตร2มันเป็นอาหารพืชนะเป็นพวกอาหารธาตุรองพวกโบรอนพวกแมงกานีสพวกสังกะสีโบลิดินัมสารอาหารตัวนี้ใช้ปริมาณที่น้อยมากครับอันนี้คือสูตร2ใช่ไหมครับเราใช้อย่างละ10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรอย่างละ10 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรแล้วก็ฉีดพ่นเป็นฝาถังนะยาวนะอันนี้ของเล็ดไหมเคยใช้ยังใช่ไหมเพิ่งถ่ายไป2 ครั้งนี่2 คนเดี๋ยวพี่ลงการเลยที่นี่อะไรคือใช้ต่างแล้วมีลูกเขาไม่ใช่เลยร่างยาจ่ายนี่จะตกลงใจนี่ฉีดสับปะรดก่อนนะครับเทสสับปะรดก่อนเลยโอ้วันนี้น้องเบ้นเป็นเทสเตอร์เองเลยนะครับ